ศึกครั้งนี้สวรรค์ต้องสะเทือนเมื่อไม่สามารถพึ่งพาใครได้ราชครูเหวินจงจึงนำกองทัพเซียนบุกชนฆ่าศึกถึงที่สงครามระหว่างเซียนฝั่งซางของราชครูเหวินจงและเซียนฝั่งโจของเจียงจือหยามันจะดุเดือดสะเทือนเลื่อนลั่นสักแค่ไหนเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อได้เลยครับกับตำนานกำเนิดเทพเจ้าฮ่องศิลป์ตอนที่5สงครามพิชิตค่ายกลเซียนครับหลังจากที่ราชครูเหวินจงตัดสินใจยกกองทัพซางออกจากเมืองหลวงเฉาเกอเพื่อไปบุกแคว้นซีฉีทางตะวันตกด้วยตัวเองไม่นานนักทหารกว่า 300,000 นายก็มาถึงประตูทางทิศใต้ของเมืองฉีซานเจียงจือหยาเองก็เตรียมทำศึกต้อนรับราชครูเอาไว้อยู่แล้วซึ่งในการปะทะครั้งนี้นะครับราชครูเหวินจงเป็นผู้หยิบกระบองทองคู่เข้าไปฟาดฟันกับนาจาจินจาและก็มู่จาส่วนซินฮวนอดีตหัวหน้าโจรก็บินโฉบไปมาเพื่อสังหารทหารฝั่งโจไปเป็นจำนวนมากส่วนเถารงก็ปล่อยไข่มุกพลังลมออกไปสร้างฝุ่นทรายให้ลอยไปทั่วทั้งสนามรบจนสุดท้ายนะครับกองทัพฝั่งโจก็จำเป็นจะต้องยอมแพ้ถอยทัพกลับเข้ากำแพงเมืองไปกระทั่งในศึกวันต่อมาเจียงจือหยาก็สามารถใช้แส้ตีเทพทำลายกระบองทองของราชครูเหวินจงไปได้อันนึงและทำให้ทหารฝั่งซางเกิดตื่นกลัวในอำนาจของเจียงจือหยาและก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปในวันนี้และพอตกดึกคืนนั้นแหละครับเจียงจือหยาก็ไม่ยอมปล่อยให้ศัตรูได้พักผ่อนเขาสั่งให้แม่ทัพทั้งหลายออกไปซุ่มโจมตีเผาค่ายทหารของฝั่งซางขณะที่นาจาและหวงเทียนหัวกำลังก่อความวุ่นวายดึงความสนใจของราชครูเหวินจงอยู่นั่นเองล่ะครับบนท้องฟ้าก็ปรากฏร่างของเหรยเจิ้นจือที่บินมาช่วยกองทัพฝั่งโจอีกแรงหนึ่งทำให้ราชครูเหวินจงไม่อาจจะต้านการโจมตีเอาไว้ได้อีกต่อไปจำใจจะต้องทิ้งค่ายรีบพากองทัพซางที่เหลือเพียง 20,000 นายหนีไปตั้งหลักใหม่ที่เขาแคว้นซีฉีในระหว่างการฟื้นฟูกองทัพนี้เองล่ะครับราชครูเหวินจงก็ได้ขี่กิเลนไปยังเกาะเต่าทองในทะเลตะวันออกเพื่อขอความช่วยเหลือจาก10 ปรมาจารย์เซียนแห่งเกาะเต่าทองที่ขณะนี้เซียนทั้ง10ก็ได้เตรียมตัวรอเพื่อที่จะช่วยเหลือราชครูเอาไว้อยู่แล้วพวกเซียนทั้ง10เนี่ยนะครับได้สร้างกับดักจากพลังของตัวเองขึ้นมาเรียกว่าค่ายกลมรณะเมื่อราชครูเหวินจงได้ยินแบบนั้นก็เริ่มมองเห็นชัยชนะขึ้นมารำไรรีบนำทาง10 เซียนกลับมาตั้งค่ายกลตามจุดยุทธศาสตร์ต่างๆบนเขาแคว้นซีฉีทันทีไม่นานครับเจียงจือหยาและแม่ทัพฝั่งโจก็ได้รับรู้ถึงการมาของเซียนเกาะเต่าทองและค่ายกลที่ร้ายกาจพวกเขาจึงเริ่มเป็นกังวลอย่างมากแต่ระหว่างที่กำลังหาทางแก้ไขกันอยู่นี้เองล่ะครับเหยาปินเซียนผู้สร้างค่ายกลสลายวิญญาณก็เริ่มการโจมตีด้วยการเผายัน3 เวลาเรียกวิญญาณของเจียงจือหยาให้เข้ามาในหุ่นฟางภายใน21 วันทันทีที่เหยาปินเริ่มร่ายมนต์เจียงจือหยาก็มีอาการแปลกๆเอาแต่นอนแล้วก็บ่นไปเรื่อยไม่ทำการทำงานอะไรแม่ทัพฝั่งโจเนี่ยนะครับก็รับรู้ได้ทันทีว่าพวกเซียนของราชครูเหวินจงกำลังทำอะไรสักอย่างแน่ๆจนกระทั่งเวลาผ่านไป21 วันครับเจียงจือหยาก็ใช้สติที่เหลือเพียงน้อยนิดปลอบใจแม่ทัพและทหารทุกคนว่าไม่ต้องเป็นกังวลอะไรก่อนจะสิ้นใจตายจากไปแต่เมื่อตายไปแล้ววิญญาณของเจียงจือหยากลับไม่ได้เข้าไปยังหุ่นฟางของเหยาปินนะครับแต่วิญญาณของเจียงจือหยาได้ลอยไปยังแท่นสถาปนาเทพบนเขาซีฉีแทนและเนื่องจากว่าเจียงจือหยาจะตายตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าเขายังมีหน้าที่สำคัญในการรวบรวมรายชื่อเทพให้ครบไปเจียนวิญญาณที่ดูแลแท่นสถาปนาจึงผลักวิญญาณของเจียงจือหยาให้ลอยไปยังเขาคุนหลุนแทนหยุนจงจือที่เห็นวิญญาณของเจียงจือหยาผ่านมาเขาก็จัดการดักเอาไว้ในน้ำเต้าแล้วก็ส่งต่อให้กับซื่อจิงจือให้รีบนำกลับไปยังแคว้นซีฉีต่อไปในค่ำคืนวันเดียวกันนั่นเองล่ะครับซื่อจิงจือก็พยายามที่จะช่วยเจียงจือหยาเขาแอบเข้าไปในค่ายกลสลายวิญญาณของเหยาปินเพื่อขโมยเอาหุ่นฟางของเขามาแต่ว่าเหยาปินเนี่ยรู้ตัวและก็ป้องกันเอาไว้ได้โดยการขว้างทรายดำใส่ซื่อจิงจือจนซื่อจิงจือต้องรีบหนีไปซื่อจิงจือก็เลยตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากหยวนซื่อเทียนจุนแต่หยวนซื่อเทียนจุนก็ไม่อาจจะแก้เรื่องนี้ได้ก
ก็เลยแนะนำให้ซื่อจิงจือไปที่เขาเสวียนตูเพื่อขออาวุธจากเหลาจือศิษย์พี่ใหญ่และประมุขสูงสุดแห่งเต๋ามาใช้เมื่อไปถึงเนี่ยนะครับเหลาจือก็มอบอาวุธที่เรียกว่าแผนที่8ทิศให้ซื่อจิงจือนำกลับไปยังค่ายกลสลายวิญญาณและเมื่อกลับมาถึงแล้วซื่อจิงจือก็กางแผนที่8ทิศออกมาปรากฏว่ามีสะพานทองทอดยาวข้ามไปยังประรำพิธีของเหยาปินช่วยให้ซื่อจิงจือเดินข้ามไปขโมยเอาหุ่นฟางออกมาได้อย่างง่ายดายก่อนที่เขาจะรีบใช้สะพานนั้นเดินกลับเข้าเมืองฉีซานไปทันทีเมื่อได้ทุกอย่างมาพร้อมแล้วซื่อจิงจือก็จัดการเทน้ำเต้าคืนวิญญาณให้กับเจียงจือหยาจนกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งไม่นานหลังจากที่เจียงจือหยาคืนชีพเซียนหวงหลงหนึ่งในเซียนทองคำแห่งเขาคุนหลุนก็เดินทางมาหาเจียงจือหยาเพื่อขอให้เขาสร้างศาลาต้นอ้อเอาไว้รองรับเหล่าเซียนมากมายที่กำลังจะมาถึงเนื่องจากว่าฝ่ายตรงข้ามใช้เซียนในการสร้างค่ายกลมาต่อสู้เพราะฉะนั้นกองทัพฝั่งโจก็จำเป็นจะต้องใช้เหล่าเซียนเป็นผู้มาปราบมันลงเช่นเดียวกันเจียงจือหยาจึงสั่งการให้สร้างศาลาต้นอ้อจนแล้วเสร็จได้อย่างรวดเร็วเมื่อเสร็จแล้วเหล่าเซียนมากมายก็พากันลงมาประชุมกันยังศาลาแห่งนี้โดยมีเซียนหรานเติงเต้าเหรินแห่งเขาเทพอินทรีเป็นผู้บัญชาการกองทัพเซียนทันทีที่เตรียมการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วศึกครั้งใหม่ก็เริ่มต้นขึ้นราชครูเหวินจ้งพร้อมด้วย10เซียนจากเกาะเต่าทองก็เข้าประจำตำแหน่งพร้อมรับมือกับศัตรูเต็มรูปแบบค่ายแรกที่กองทัพเซียนไปถึงก็คือค่ายกลเมคาสวรรค์ของเซียนฉินหวนเป็นค่ายกลที่ฉินหวนใช้ธง3ผืนแทนฟ้าดินและก็มนุษย์สร้างสายฟ้าฟาดลงมาเผาไหม้ทหารที่เข้ามาให้กลายเป็นเท่าทานหรานเติงเต้าเหรินจึงแก้ทางโดยการส่งเหวินซูเทียนจุนให้ขี่ดอกบัวลอยเข้าไปในกับดักก่อนจะใช้เสาล่องหนจับกลุ่มตัวฉินหวนมาสังหารและทลายด่านเมคาสวรรค์ไปได้อย่างรวดเร็วเจ้าเจียงเจ้าของค่ายกลปัตภีพิโรธจึงต้องออกโรงต่อเขาขี่ม้าออกมาโบกธง2 ผืนเรียกไฟและสายฟ้าขึ้นมาจากพื้นดินใครก็ตามที่ผ่านเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะกลายเป็นเท่าฐานไปในชั่วพริบตาจี้หลิวซุน1 ใน 12เซียนทองคำจึงอาสาออกโรงปราบค่ายกลด้วยการใช้เมคาลึกลับคลุมร่างป้องกันไฟและสายฟ้าเอาไว้แล้วก็ใช้เชือกพันธนาการเซียนไปจับตัวเจ้าเจียงแขวนเอาไว้ที่ศาลาต้นอ้อเพื่อลงโทษและก็ข่มขู่ศัตรูเมื่อ2 ค่ายกลถูกทำลายไปได้อย่างง่ายดายตงฉวนเจ้าของค่ายกลวายุคำรามจึงออกมาต่อสู้ปลดปล่อยพายุที่มีดาบอันแหลมคมนับพันเล่มพุ่งออกมาจากทุกทิศทางดั่งพายุแต่ชือหังเต้าเหรินเซียนทองคำแห่งเขาคุนหลุนก็สลายมันลงได้ด้วยไข่มุกสยบวายุแล้วก็จับตงฉวนใส่แจกันแก้วผลึกกักขังเขาเอาไว้ตลอดกาลหยวนเจียเจ้าของค่ายกลน้ำแข็งเยือกเย็นจึงต้องออกมาสู้ชูธงสีม่วงขึ้นสู่ท้องฟ้าเรียกทานน้ำแข็งลงมาแช่ร่างกายเหล่าทหารโจให้กลายเป็นน้ำแข็งแล้วบดขยี้ให้แตกละเอียดผู่เสียนเจิ้นเหรินผู้มีพลังไฟอันแข็งแกร่งจึงเข้ามาละลายน้ำแข็งได้ภายในพริบตาเดียวหยวนเจียที่เห็นแบบนั้นก็พยายามที่จะหนีแต่ก็ไม่สำเร็จถูกมู่จาสะบั้นคอด้วยตะขอแห่งอู่ไปซะก่อนและค่ายกลต่อมาก็คือค่ายกลแสงทองของพระแม่แสงทองซึ่งในค่ายกลของเธอเนี่ยนะครับเต็มไปด้วยกระจกมากมายมหาศาลที่สามารถยิงแสงทองร้อนระอุออกมาเผาผลาญศัตรูได้เซียนทองคำกวางเฉิงจือผู้มีเสื้อคลุม8 ทิศปกป้องร่างกายและมีตราพลิกฟ้าที่สามารถพังกระจกทั้งหมดและสลายร่างกายของพระแม่แสงทองให้แตกเป็นสิ่งเสียงไปพร้อมกับกระจกของเธอซึ่งหลังจากการตายของพระแม่แสงทองนี้เองแหละครับซุนเหลียงก็ออกโรงมาพร้อมกับค่ายกลโลหิตหลั่งไหลของตนซึ่งในค่ายกลนี้มีพายุทรายสีดำที่สามารถแทงทะลุเข้าไปในเนื้อหนังและทำให้เลือดของศัตรูแข็งตัวแล้วก็ตายไปได้ในทันทีแต่ค่ายกลของซุนเหลียงก็ถูกสยบลงเพราะวิชาดอกบัวเขียวของไทอีเจินเหรินเมื่อพายุทรายดำสงบลงแล้วไทอีเจินเหรินก็จัดการใช้ฝาครอบอัคคี9 มังกรสังหารซุนเหลียงไปในที่สุดความพ่ายแพ้และการตายของเซียนทั้ง6เนี่ยแหละครับทำให้ราชครูเหวินจ้งเริ่มหมดหวังเขาก็เลยร้องขอให้เพื่อนเซียนที่เหลือกลับเกาะเต่าทองไปเถอะหากฝืนสู้ต่อไปก็คงต้องตายตามเพื่อนไปแน่ๆแต่เซียนค่ายกลที่เหลือเนี่ยไม่คิดยอมแพ้นะครับ
แม้จะตายเขาก็จะสู้ให้ถึงที่สุดราชครูเหวินจงที่ได้ยินแบบนั้นก็มีกำลังใจขึ้นมาราชครูไม่ยอมนิ่งเฉยครับเขารีบส่งสารไปขอความช่วยเหลือจากเจ้ากงหมิงเพื่อนเซียนเก่าแก่อีกคนนึงให้มาช่วยเหลือซึ่งเจ้ากงหมิงเนี่ยก็ยินดีและก็ไม่รอที่จะเป็นฝ่ายตั้งรับเจ้ากงหมิงจัดการขี่พยัคฆ์ดำไปยังศาลาต้นอ้อในตอนที่ทุกคนยังไม่ทันตั้งตัวแล้วก็จัดการขว้างกระบองสายฟ้าไปตกใส่หัวของเจียงจื่อหยาจนตายไปอีกครั้งก่อนจะรีบหอกกลับเข้าค่ายซางไปแจ้งเรื่องให้แก่ราชครูเหวินจงว่าเขาเนี่ยได้จัดการศัตรูไปได้แล้วฝ่ายเจียงจื่อหยาที่แม้จะตายเป็นครั้งที่2แล้วแต่หน้าที่ของเขานั้นยิ่งใหญ่กว่าความตายมากกวางเฉิงจือจึงผสมน้ำยาอมฤตฟื้นคืนชีพให้กับเจียงจื่อหยาดังเดิมก่อนที่เซียนหลานเติงเต้าเหรินจะนำกองทัพเซียนออกไปทำสงครามกับเจ้ากงหมิงในรุ่งเช้าซึ่งแม้ว่าเหล่าเซียนฝั่งโจจะเก่งกาจมากก็ตามนะครับแต่ศึกครั้งนี้ก็หนักมากเพราะเจ้ากงหมิงนั้นมีอาวุธที่ไร้เทียมทานอยู่ถึง2อย่างเจ้ากงหมิงได้ปลดปล่อยเชือกมัดมังกรออกมาจากแขนเสื้อให้ไปไล่จับเซียนหวงหลงและปล่อยไข่มุกพิชิตสมุทร24ลูกเพื่อใช้หยุดการโจมตีของเซียนจิงจื่อได้จนสุดท้ายเหล่าเซียนคนอื่นๆก็ต้องขอถอยทัพกลับไปตั้งหลักเมื่อเจ้ากงหมิงสามารถเอาชนะเหล่า12เซียนทองคำจากเขาคุนหลุนได้ในยกแรกเขาก็คึกคะนองเลยนะครับจับเฉลยศึกหวงหลงไปแปะยันแขวนประจานเอาไว้ที่หน้าค่ายซางเพื่อความสะใจแต่ในช่วงกลางดึกหยางเจี้ยนก็แปลงกายเป็นนกบินมาช่วยแกะยันแล้วก็พาหวงหลงหลบหนีกลับไปยังศาลาต้นอ้อได้เมื่อเจ้ากงหมิงรู้ว่าเฉลยหนีไปกลางดึกเขาก็ไม่คิดที่จะพักศึกนะครับจัดการยกทัพไปโจมตีเหล่าเซียนทันทีการต่อสู้ระหว่างเซียนผู้ทรงฤทธิ์นั้นดุเดือดมากจนกระทั่งเซียนหลานเติงเต้าเหรินใช้ไม้บรรทัดจักรวาลโจมตีเจ้ากงหมิงจนบาดเจ็บและก็ชิงเอาไข่มุกพิชิตสมุทรมาได้เจ้ากงหมิงก็เลยต้องถอยทัพกลับค่ายไปเขาเจ็บแค้นใจอย่างมากเลยนะครับรีบเดินทางไปยังเกาะสามเทพธิดาเพื่อขอยืมอาวุธวิเศษจากน้องสาวหยุนเซียวฉงเซียวและปี้เซียวซึ่งทั้ง3นางเนี่ยนะครับครอบครองกระบวยโอลหม่านและกรรไกรมังกรทองซึ่งเป็นอาวุธเซียนที่ทรงพลังอย่างมากตอนแรกเนี่ยนะครับหยุนเซียวพี่คนโตก็ไม่ยอมให้ยืมเพราะเธอรู้ดีว่าลิขิตสวรรค์นั้นได้กำหนดให้ฝั่งโจเป็นฝ่ายชนะอยู่แล้วแต่เจ้ากงหมิงก็มีนางเซียนดอกบัวมาช่วยเกลี้ยกล่อมให้3พี่น้องก็เลยยอมมอบกรรไกรมังกรทองให้ไปใช้เมื่อได้อาวุธวิเศษมาแล้วเจ้ากงหมิงก็กลับมาท้าสู้กับหลานเติงเต้าเหรินทันทีเขาทำการโยนกรรไกรมังกรทองขึ้นฟ้ากลายเป็นมังกรทองขนาดใหญ่2ตัวขดหางเกี่ยวกันเข้าโจมตีหลานเติงเต้าเหรินเซียนหลานเติงที่เห็นท่าไม่ดีก็รีบขี่กวางพาหนะของตนเองหนีไปแต่ก็ไปได้ไม่ไกลครับเจ้ากวางก็ถูกกรรไกรมังกรทองตัดร่างออกเป็น2ท่อนแม้หลานเติงจะเสียใจมากแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ต้องรีบเหาะหนีไปให้ไกลที่สุดและเจ้ากงหมิงเนี่ยก็ไม่อยากจะตามตัวเขาให้เสียเวลาเจ้ากงหมิงตัดสินใจเก็บอาวุธกลับค่ายไปเมื่อหลานเติงเต้าเหรินรู้ว่ากงหมิงยุติการไล่ล่าแล้วเขาก็กลับมายังศาลาต้นอ้อดังเดิมเพื่อปรึกษากับเจียงจื่อหยาว่าจะหาทางต่อกรกับกรรไกรมังกรทองของเจ้ากงหมิงได้ยังไงตอนนั้นเองล่ะครับลู่หยาฤาษีลึกลับจากเขาคุนหลุนตะวันตกก็เข้ามาอาสาสอนวิชาสลายวิญญาณให้แก่เจียงจื่อหยาซึ่งเป็นวิชาที่เคยใช้ได้ผลกับเจียงจื่อหยามาแล้วเจียงจื่อหยาเนี่ยนะครับก็เลยได้จัดการสร้างหุ่นฟางของเจ้ากงหมิงขึ้นมาแล้วก็ทำพิธีเผายัน3เวลาเรื่อยไปให้ครบ21วันและวิชานี้แหละครับมันก็ทำให้เจ้ากงหมิงทุกข์ทรมานจนไม่สามารถทำอะไรได้อีกต่อไปต้องรอคอยแต่ความตายเท่านั้นทำให้ในศึกวันต่อมาเซียนปัวหลีเจ้าของค่ายกลมหาอัคคีจะต้องออกมาทำศึกแทนค่ายกลของปัวหลีนั้นนะครับมีเปลวไฟจากทั้ง8ทิศพุ่งออกมาสังหารเหล่าทหารอย่างต่อเนื่องแต่ลู่หยากลับฝ่าเข้าไปได้อย่างง่ายดายเหมือนกับคนเดินผ่านทุ่งหญ้าก่อนจะใช้น้ำเต้าพิฆาตปล่อยลำแสงสีขาวออกมาแสงนั้นแหละครับกลายเป็นอาวุธดาบขนาดใหญ่ที่มีดวงตาดุร้ายพุ่งเข้าไปตัดร่างของปัวหลีจนขาดออกเป็น2ซีกทำให้ค่ายกลมหาอัคคีแตกลงอย่างรวดเร็วเหยาปินเจ้าของค่ายกลสลายวิญญาณจึงต้องออกมาเผชิญหน้าเพื่อล้างแค้นให้กับเพื่อนๆ
ด้วยการสร้างทรายดำเป็นพายุปกคลุมไปทั่วพื้นที่แต่เซียนซื่อจิงจือเนี่ยก็จัดการพัดเอาเมฆหมอกสีขาวไปแก้ทางแล้วก็ฉายแสงกระจกยินหยางใส่เหยาปินให้กลายเป็นอัมพาตและถูกสังหารด้วยคมดาบจนตายหวังเปี้ยนเจ้าของค่ายกลวารีแดงจึงอาสาออกไปรบกับเซียนฝั่งโจต่อโดยค่ายกลของเขานั้นนะครับเต็มไปด้วยน้ำกรดสีแดงที่เดือดพล่านสามารถละลายร่างกายของศัตรูทุกคนที่ผ่านเข้ามาได้จนไม่เหลือแม้แต่กระดูกสิงซุยเต้าเต๋อจึงขี่ดอกบัวสีขาวลอยผ่านน้ำกรดสีแดงที่กำลังเดือดและใช้พัดอัคคี5วิ67พัดไฟร้อนมาแผดเผาทำลายร่างของหวังเปี้ยนจนสลายกลายเป็นขี้เถ้าไปเหตุการณ์นี้เองล่ะครับทำให้ราชครูเหวินจ้งหมดกำลังใจไปอย่างมากเพื่อนเซียนเก่าแก่ของเขาก็ตายไปเกือบหมดส่วนเจ้ากงหมิงก็กำลังจะตายแต่เพื่อจะช่วยให้เพื่อนรอดชีวิตราชครูเหวินจ้งจึงส่งศิษย์2 คนให้ลอบเข้าไปในเมืองฉีซานเพื่อขโมยเอาหุ่นฟางออกมาจากประรำพิธีแต่ประรำพิธีของเจียงจื่อหยานั้นนะครับมีหยางเจี้ยนและก็นาจาคอยคุ้มกันเอาไว้อยู่แม้ศิษย์ของราชครูเหวินจ้งจะพรางตัวแอบขโมยเอาหุ่นฟางออกมาได้สำเร็จแต่ก็ไปไม่ทันถึงค่ายซางโจรทั้งสองก็ถูกหยางเจี้ยนกับนาจาตามมาจนทันและหยางเจี้ยนก็ใช้สายฟ้าฟาดลงมาตรงหน้าของ2 โจรสร้างภาพมายาทำให้ค่ายซางทั้งค่ายหายไปก่อนจะร่วมมือกันกับนาจากำจัดศิษย์ของราชครูเหวินจ้งทั้ง2 คนแล้วก็นำเอาหุ่นฟางของเจ้ากงหมิงกลับไปคืนให้แก่เจียงจื่อหยาดังเดิมเมื่อราชครูเหวินจ้งรู้ข่าวการตายของศิษย์ทั้ง2แล้วเจ้ากงหมิงที่มีสติเหลืออยู่เพียงน้อยนิดก็รู้ได้ทันทีว่าตัวเองคงไม่รอดแน่ๆเขาก็เลยใช้เวลาที่เหลืออยู่นี้จัดแจงเรื่องต่างๆพร้อมกับขอให้ราชครูเหวินจ้งนำเอากรรไกรมังกรทองไปคืนให้กับน้องสาวของเขาบนเกาะ3 เทพธิดาด้วยกระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปครบ21 วันลู่หยาก็ยิงธนูปักเข้ากลางอกของหุ่นฟางเจ้ากงหมิงและสังหารร่างจริงของเขาให้ตายจากไปอย่างเจ็บปวดระหว่างที่ค่ายซางกำลังโศกเศร้ากับงานศพของเจ้ากงหมิงทางฝั่งโจก็เริ่มแผนการทำลายค่ายกลทรายแดงค่ายกลมรณะด่านสุดท้ายของเซียนจางเศร้าโดยหลานตึงเต้าเหรินได้เสนอให้พระเจ้าอูไปทำลายค่ายกลด้วยตัวเองตามลิขิตของสวรรค์แม้เจียงจื่อหยาจะพยายามคัดค้านแต่พระเจ้าอูก็เต็มใจที่จะไปออกศึกครั้งนี้ด้วยตัวเองแต่ทว่าเซียนจางเศร้านั้นไม่ได้กระจอกนะครับทุกคนเขาได้เตรียมการทุกอย่างเอาไว้รอแล้วเมื่อพระเจ้าอู่พร้อมด้วยนาจาและก็เหลยเจิ้นจือเดินฝ่าเข้ามายังค่ายกลทรายแดงทั้ง3ก็ถูกทรายแดงดูดให้จมลงไปในหลุมทรายขนาดใหญ่แล้วก็สิ้นใจตายอยู่ข้างในนั้นทั้ง3 คนหลานเติงเต้าเหรินผู้มีดวงตาวัววิเศษมองเห็นได้จากระยะไกลเขาก็เข้าใจสถานการณ์ทุกอย่างพร้อมกับบอกทุกคนว่าตามบัญชาของสวรรค์นั้นพระเจ้าอู่และผู้พิทักษ์ทั้ง2จะต้องสละชีวิตแล้วฟื้นคืนกลับมาได้อย่างแน่นอนเพราะว่าเขาได้แปะยันป้องกันเอาไว้แล้วแต่พวกเขาทั้ง3จะต้องอยู่ในหลุมทรายแดงนั้นต่อไปให้ครบ100 วันซะก่อนซึ่งระหว่างนี้เองล่ะครับฝั่งซางก็ได้นำเอาข่าวการตายของเจ้ากงหมิงไปบอกให้แก่3 เทพธิดาหยุนเซียวสงเซียวแล้วก็ปี้เซียวต่างก็เสียใจกับการจากไปของพี่ชายทั้ง3 นางพร้อมกับเซียนดอกบัวและเพื่อนของเธอนามว่านางเซียนเมฆโสภาจึงเดินทางมายังแคว้นซีฉีเพื่อเคารพศพพี่ชายแต่ทั้ง5 สาวไม่ได้มาเพียงแค่จะเคารพศพเจ้ากงหมิงเพียงอย่างเดียวนะครับพวกเธอได้มาเป็นแม่ทัพในการนำกำลังไปต่อสู้กับเซียนฝั่งโจวเพื่อแก้แค้นให้กับพี่ชายด้วยโดยหยุนเซียวพี่ใหญ่ได้ทำการสร้างค่ายกลแม่น้ำเหลือง9 คุ้งขึ้นมาซึ่งภายในค่ายกลนั้นจะมีทหารฝีมือดี600 นายอยู่ในแผนผังที่สลับซับซ้อนและเต็มไปด้วยภาพลวงตาที่ทำให้คนรู้สึกเหมือนกับกำลังต่อสู้กับทหารนับพันนายอีกทั้งในค่ายกลนั้นนะครับยังมีอาคมสลายพลังบำเพ็ญของเหล่าเซียนที่สามารถทำให้เซียนกลับกลายเป็นมนุษย์ธรรมดาสูญเสียความเป็นอมตะไปได้อีกด้วยแต่เพื่อจะหลอกล่อให้เหล่าเซียนฝั่งโจเข้ามาในค่ายกลนี้นางเซียนทั้ง5 คนจำจะต้องยกทัพไปยังศาลาต้นอ้อเมื่อทั้ง2 ฝ่ายมาถึงสนามรบหยุนเซียวก็โยนกรรไกรมังกรทองขึ้นฟ้าเริ่มเปิดศึกและเกิดการต่อสู้อันดุเดือดขึ้นอีกครั้งระหว่างที่ศึกสงครามระหว่างเซียนกำลังดำเนินไปอย่างวุ่นวายอยู่นี้เองล่ะครับหยางเจี้ยนก็ถูกหยุนเซียวใช้กระบวยโอลหม่านตัก
ร่างขึ้นมาแล้วโยนเข้าไปในค่ายกลแม่น้ำเหลืองเป็นคนแรกตามมาด้วยจินจากับมู่จาจากนั้นฉงเซียวก็ขึ้นขี่หงไปคว้าเอากระบวยโอลหม่านจากพี่สาวเพื่อไปตักเอา12เซียนทองคำแห่งเขาคุนหลุนโยนเข้าไปในค่ายกลได้อีกหลายคนทำให้กองทัพเซียนฝั่งโจต้องเผชิญกับความลำบากครั้งใหญ่ต้องรีบถอยทัพกลับเข้าศาลาต้นอ้อกันแทบไม่ทันรานเติงเต้าเหรินที่รอดมาได้ก็กลุ้มใจหนักมากตระหนักได้ว่าพวกเขาไม่สามารถจะเอาชนะศึกครั้งนี้ได้แน่นอนรานเติงเต้าเหรินจึงส่งสิทธิ์นกกระเรียนขาวให้ไปขอความช่วยเหลือจากหยวนซื่อเทียนจุนที่ตำหนักหยกสุญญตาบนเขาคุนหลุนปรมาจารย์หยวนซื่อเทียนจุนจึงลงมายังเมืองฉีซานพร้อมกับสิทธิ์พี่ใหญ่เหลาจือท่ามกลางท้องฟ้าอันมืดมิดทันใดนั้นล่ะครับมันก็สว่างไสวไปด้วยโคมไฟนับพันของเหลาจือและหยวนซื่อเทียนจุนนางเซียนทั้ง5ที่ได้เห็นแบบนั้นก็รีบเตรียมตัวรับศึกฉงเซียวได้พยายามโยนกรรไกรมังกรทองขึ้นฟ้าเพื่อโจมตีเหลาจือแต่ทันทีที่เหลาจือยกแขนเสื้อขึ้นกรรไกรมังกรทองมันก็กลับกลายเป็นมังกรตัวเล็กจิ๋วทันทีจากนั้นเหลาจือก็จัดการสั่งให้พูดยึดเอากรรไกรมังกรทองและกระบวยโอลหม่านขึ้นไปเก็บไว้ที่ตำหนักหยกสุญญตาหยุนเซียวเนี่ยโกรธมากเลยนะครับที่ถูกยึดอาวุธไปแบบง่ายดายเธอจึงจัดการตั้งดาบขึ้นแล้วก็พุ่งตัวเข้าไปจัดการกับเหลาจือแต่ก็ไม่สำเร็จถูกพูดผ้าพันคอเหลืองเข้าขัดขวางโดยการทลายผากิเลนบนเขาคุนหลุนให้ร่วงมาทับร่างของหยุนเซียวจนตายส่วนฉงเซียวน้องคนรองก็ถูกคาถาหยกของหยวนซื่อเทียนจุนทุบกะโหลกจนตายคาที่พร้อมกับจับเอาน้องเล็กปี่เซียวไปขังเอาไว้ในโลงศพแล้วก็สลายร่างกายของเธอไปอย่างโหดเหี้ยมนางเซียนดอกบัวและนางเมฆโสภาที่เหลือกันอยู่2 คนจึงรีบสั่งถอยทัพกลับค่ายไปทันทีหลังจากการจัดการกับ3พี่น้องแห่งเกาะ3เทพธิดาไปได้แล้วเหลาจือก็ใช้สายฟ้าฟาดไปทำลายค่ายกลแม่น้ำเหลือง9 คุ้งปลุกเหล่าเซียนให้กลับมายังศาลาต้นอ้อดังเดิมแล้วก็โบกมือลาทัพฝ่ายโจกลับสู่ตำหนักสุญญตาไปเมื่อเหล่าเซียนกลับมาตั้งตัวได้อีกครั้งพวกเขาก็เริ่มแผนการช่วยเหลือพระเจ้าอู่และผู้พิทักษ์ทั้งสองโดยการส่งเซียนหนานจีให้แอบเข้าไปในค่ายกลทรายแดงทันทีที่จางเศร้าเห็นศัตรูเข้ามาในค่ายกลเขาก็จัดการพัดพายุทรายใส่ทันทีเลยนะครับแต่หนานจีก็ใช้พัดอัคคี5 วิ 6 7ป้องกันเอาไว้ได้ก่อนจะใช้คาถาทุบร่างของจางเศร้าจนสิ้นใจตายและก็สามารถช่วยพระเจ้าอูนาจาและก็เหลยเจิ้นจือให้ออกมาจากหลุมทรายแดงได้จนสำเร็จเมื่อจบสิ้นค่ายกลทั้ง10ของเซียนเกาะเต่าทองไปแล้วเจียงจือหยาก็ไม่ยอมพักผ่อนนะครับจัดการเดินทัพบุกเข้าไปทำลายค่ายของทหารซางในทันทีเจียงจือหยาจัดการสังหารนางเซียนดอกบัวกับนางเซียนเมฆโสภาด้วยแส้ตีเทพส่งวิญญาณของพวกนางทั้งสองให้ไปยังแท่นสถาปนาเทพส่วนแม่ทัพทั้ง3ของราชครูเหวินจงก็ถูกฆ่าตายไปอย่างง่ายดายเหลือก็แต่เพียงซินฮวนและทหารอีกประมาณ 30,000 นายเท่านั้นที่สามารถเอาชีวิตรอดได้พากันอพยพหนีไปกับราชครูเหวินจงได้ทันแต่เชียงจือหยาก็ไม่ปล่อยครับเขาจัดการส่งเซียนและแม่ทัพให้ไปสกัดและก็โจมตีอยู่บนภูเขาทุกลูกที่กองทัพซางเดินผ่านและมันก็ทำให้กิเลนคู่ใจของราชครูเหวินจงถูกฆ่าตายจากการสกัดกั้นในครั้งนี้ด้วยกระทั่งกองทัพซางเดินฝ่ามาจนถึงเขาบุปผาสีทองเหรยเจิ้นจือก็สามารถสังหารจอมโจรซินฮวนและแม่ทัพคนสุดท้ายของราชครูเหวินจงลงได้ราชครูเหวินจงได้แต่ร้องไห้หลบหนีไปกับเหล่าทหารที่เหลือรอดเขาได้แต่เวทนาตัวเองเพราะสวรรค์ดูเหมือนจะไม่เข้าข้างเขาเลยสักครั้งซึ่งระหว่างทางนี้เองล่ะครับราชครูเหวินจงก็ถูกเซียนที่ปลอมตัวเป็นคนตัดฟืนเข้ามาล่อลวงเขาให้เดินทางไปยังเขามังกรดับศูนย์เพียงลำพังซึ่งที่นั่นเองล่ะครับหยุนจงจือผู้ถูกลิขิตให้ปลิดชีพราชครูเหวินจงก็ได้เตรียมกับดักเอาไว้รอแล้วเมื่อราชครูเหวินจงเข้ามายังอาณาเขตที่วางไว้เสาเพลิงศักดิ์สิทธิ์8 ต้นก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินพร้อมกับมังกรมากมายที่พ่นไฟเผาคนอยู่ด้านในแต่ราชครูเหวินจงนั้นมียันป้องกันไฟอยู่กับตัวเขาจึงไม่สามารถถูกไฟเผาได้แต่แม้กระนั้นนะครับราชครูเหวินจงก็ไม่อาจจะหลบหนีไปไหนได้เพราะหยุนจงจือมีกำแพงเพชรล่องหนขังเขาเอาไว้อีกชั้นหนึ่งห
ด้วยความสิ้นหวังราชครูเหวินจงจึงเลือกจุดจบของตัวเองโดยการทะยานตัวใช้หัวโขกกับกำแพงเพชรจนตายกลายเป็นวิญญาณอีกดวงหนึ่งที่ล่องลอยไปยังแท่นสถาปนาเทพบนเขาแคว้นซีฉีในที่สุดครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวตำนานกำเนิดเทพเจ้าห้องศิลป์ตอนที่ 5ที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย